ก็จะมาไลฟ์สดเรื่องนะครับผู้เปิดโลกให้สัตว์โลกผู้ทรงเปิดให้สัตว์โลกเห็นทั่วหน้ากันหมดพุทธทาสภิกขุนะครับของท่านพุทธทาสนะครับท่านพุทธทาสก็เสียไปหลายปีแล้วครับเป็นธรรมบรรยายนะครับเมื่อ27 ตุลานะครับ2520นะครับก็ตามเคยครับผมยังไม่เกิดครับผู้ทรงเปิดโลกเปิดให้สัตว์โลกเห็นทั่วกันหมดนะครับท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายวันนี้เราจะได้ปรารภกันถึงพระพุทธจริยะที่เรียกกันว่าพระเจ้าเปิดโลกนะครับหมายความว่าเป็นการกระทำอันหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่มาเรียกกันในครั้งหลังว่าพระเจ้าเปิดโลกเป็นเรื่องเกี่ยวกันกับการเสด็จไปจำพรรษาในดาวดึงส์นะครับออกพรรษาแล้วก็เสด็จลงมาสู่มนุษย์โลกนะครับตรงที่เขาไปต้อนรับนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมในลักษณะนะครับที่เป็นการเปิดโลกเราจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าทำการเปิดโลกที่ตรงนั้นข้อความอย่างนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกนะครับและไม่มีแม้ในอัตถกถาของพระไตรปิฎกเช่นอัตถกถาอภิธรรมแต่มามีในอัตถกถาชั้นหลังๆเช่นอัตถกถาธรรมบทนะครับเป็นต้นนะครับมีเรื่องเล่าว่าพระพุทธองค์ทรงประสบความสำเร็จในการทรมานเดรัจฉีให้พ่ายแพ้ไปหมดนะครับแล้วเสด็จขึ้นจำพรรษาในเทวโลกแสดงธรรมโปรดพุทธมารดามีเทวดาจากเทวโลกในชั้นต่างๆมาพลอยร่วมฝังด้วยออกพรรษาแล้วเสด็จลงจากเทวโลกนั้นมาสู่โลกมนุษย์นี้ตรงที่เขาเรียกกันว่านครสังกัสสะที่ตำบลนี้ก็ยังมีหลักฐานปรากฏอยู่เป็นเสาศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกนะครับมีหินสลักรูปช้างอยู่ที่ปลายเสาเป็นที่ยอมรับกันในหมู่พุทธบริษัทตั้งแต่ตอนแรกๆก่อนที่จะเขียนคัมภีร์พุทธประวัติหรือปฐมสมโภชในหินสลักเกี่ยวกับพุทธประวัติก็มีสลักเรื่องนี้ไปเทวโลกตั้งแต่พ.ศ. 500ถึงพ.ศ. 600นะครับต่อมาหนังสือคัมภีร์เพิ่งเขียนมาเมื่อพ.ศ. 900ถึงพ.ศ. 1000ก็เป็นอันว่าเรื่องพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นบนสวรรค์โปรดพุทธมารดานี้ได้ทำให้เป็นความเชื่อที่ยอมรับนับถือกันอย่างมั่นคงมาแล้วตั้งแต่ตอนแรกๆที่หลักฐานปรากฏอยู่ก็ที่ในหินสลักหลังอย่างน้อยก็500ปีหลังจากพุทธปรินิพพานนะครับในเรื่องราวนี้ก็ไม่ได้สำคัญอยู่ที่ตัวเรื่องแต่สำคัญอยู่ที่ความหมายของการกระทำอย่างนั้นมันหมายความว่าอะไรถ้าเราถือเอาประโยชน์ได้นั่นแหละถือว่าสำเร็จประโยชน์สรุปความตามที่พอจะเชื่อถือได้ว่าประมาณในพรรษาที่3พระองค์ทรงประสบความสำเร็จในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเมืองมนุษย์แล้วพระอัฏฐกถาจารย์ก็เขียนให้พระองค์เสด็จขึ้นไปเทวโลกไปโปรดเทวดาแล้วกลับลงมาในเมืองมนุษย์ที่ตรงบันไดที่ลงมาจากเทวโลกนั้นเป็นที่แสดงธรรมที่เรียกว่าเปิดโลกเราจะต้องศึกษาให้เข้าใจว่าพระพุทธองค์ทรงประสบความสำเร็จในการเผยแพร่พุทธศาสนานั้นมีลำดับที่น่าสนใจคือทรงโปรดสัตว์ชั้นสูงคือชั้นพระราชากษัตริย์พระราชามหากษัตริย์เช่นพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นสำเร็จและ
ทรงโปรดคณาจารย์ผู้เจริญด้วยวิชาความรู้ทั้งหลายอย่างยิ่งในสมัยนั้นเช่นชลิน1,000 ลูกเป็นต้นสำเร็จเมื่อทำได้อย่างนี้ประชาชนชาวบ้านก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าฉันพระราชามหากษัตริย์ฉันครูบาอาจารย์ที่เป็นศาสดานั้นก็ยอมรับแล้วประชาชนก็ยอมรับเองยังเหลืออยู่ก็แต่พวกเทวดามีการเสด็จไปดาวดึงส์โปรดเทวดาแล้วก็เสด็จลงจากเทวโลกหลังจากวันออกพรรษาก็คือวันที่เราเรียกกันว่าวันเทโวโรหณะซึ่งเราจะตักบาตรกันทุกวันเทโวโรหณะเรียกว่าตักบาตรออกพรรษาในวันที่จะตักบาตรออกพรรษานี้ควรจะนึกถึงข้อนี้ข้อที่ประสบความสำเร็จในการโปรดคนชั้นสูงสุดชั้นเทวดาชั้นสูงสุดคือเทวดาแล้วก็มาทำการเปิดโลกที่แสดงธรรมเปิดโลกในครั้งนี้นั้นเนื้อความโดยย่อก็คือว่าทำให้สัตว์โลกทุกชั้นทุกระดับมองเห็นกันแม้ว่าจะทำให้คนมนุษย์โลกนี้มองเห็นสัตว์ทั้งหลายทุกๆระดับเห็นพรหมโลกเห็นเทวโลกเห็นมนุษย์โลกเห็นอบายโลกสัตว์นรกเปรตอสุรกายต่างๆเห็นถึงกันหมดเรียกว่าเปิดโลกมีข้อความสำคัญอยู่ว่าเมื่อสัตว์ทั้งหลายได้มองเห็นกันทั้งโลกอย่างนี้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันถึงกับออกปากว่าโอ้ยไม่ใช่มีแต่เรายังมีสัตว์ทั้งหลายเราอื่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเป็นพรหมเป็นมารเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นนรกเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายอะไรก็ตามที่สำคัญกว่านั้นก็ยังจะมีความรู้สึกว่าสัตว์ทั้งหลายนี้ก็ยังมีปัญหาคือยังมีความทุกข์อยู่ด้วยกันเพราะว่าถ้าเขาเข้าใจพระพุทธดำรัสคือพระพุทธวจนะหรือพระพุทธโอวาทอย่างถูกต้องแล้วก็จะเข้าใจว่าสัตว์ทั้งหลายนี้ก็ยังมีความทุกข์แม้จะอยู่ในพรหมโลกมารโลกเทวโลกมนุษย์โลกอบายโลกมันยังไม่พ้นไปจากความทุกข์คือยังไม่อยู่เหนือโลกยังไม่เป็นโลกุตระมันยังเป็นโลกิยะอยู่มันยังเป็นปุถุชนอยู่มันยังยึดถือตัวตนมันก็มีความทุกข์เพราะความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้นสัตว์ทั้งหลายมีความรู้สึกว่าโอ้มันมีเพื่อนที่เป็นทุกข์กันตั้งแต่สูงสุดลงมาจนมาถึงต่ำสุดกิริยาอย่างนี้เรียกว่าเปิดโลกแล้วก็ทรงแสดงธรรมที่เป็นการเปิดโลกนี้หลังจากการประสบความสำเร็จในการเผยแพร่พระธรรมแล้วทุกชั้นทุกระดับของสัตว์โลกซึ่งเขาเรียกกันว่าทุกภพหรือทุกภูมิที่เป็นโลกิยะซึ่งเขานับกันตามแบบฉบับของเขาในอรรถกถาเหล่านั้นว่ามีอยู่ถึง31ภพ31ภูมิพวกพรหมชั้นอรูปพรหมก็มี4ที่เป็นรูปพรหมก็มี16ก็เป็น20แล้วเทวดาชั้นกามาวจรก็มี6ก็เป็น26แล้วมนุษย์นับเป็น1ก็เป็น27แล้วพวกอบายทั้งหลายมีอยู่4ชั้นรวมเป็น31ชั้นใน31ชั้นมีกิเลสมีความทุกข์เวียนว่าอยู่ในกองทุกข์เรียกว่าปุถุชนเว้นไว้แต่บางสัตว์บางตนเท่านั้นที่จะบรรลุธรรมะเป็นอริยเจ้าเช่นพระโสดาบันเป็นต้นจนถึงพระอรหันต์ซึ่งเป็นส่วนน้อยที่สุดถ้าจะไปเปรียบกับส่วนที่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราจึงมองกันในแง่ที่ว่าในสัตว์โลกในภพในภูมิเหล่านี้ก็เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่ควรจะเบียดเบียนกันอิจฉาริษยากัน
ถ้าคิดได้อย่างนี้มันก็ดี เมื่อพระเจ้ายังไม่เปิดโลก คนมันยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ มันก็คิดกันไปในแง่ต่างๆกันตามที่จะรู้สึกหรือคิดอย่างไร พวกสัตว์นรกก็คิดอย่าง พวกมนุษย์ก็คิดอย่าง พวกเทวดาก็คิดไปอย่าง พวกพรหมก็คิดไปอย่างหนึ่ง ดูจะเป็นความคิดในลักษณะที่หมิ่นผู้อื่น คิดว่าเราดีกว่าเขา เรามีอะไรมากกว่าเขาเมื่อพระเจ้าทรงเปิดโลก จึงจะมองเห็นว่า นั่นมันถูกน้อยเกินไปที่เราดีกว่าเขาที่จริง ก็เป็นทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ถ้ายังมีกิเลสเป็นทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นแหละ มีความโลภความโกรธความหลง ก็เป็นทุกข์ในเรื่องยึดมั่นถือมั่นด้วยกันทั้งสิ้น มันกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น ไอ้ที่ว่าดีมากก็กลัวตายมากคือพวกพรหมที่เป็นสัตว์สูงสุด ยึดถือตัวตนมากกว่าสัตว์ธรรมดา ก็ยิ่งกลัวตายมาก ถ้าไม่รู้ก็รู้เสียด้วย ในสัตว์ชั้นสูงสุดในพวกพรหมยิ่งกลัวตาย เพราะเขาถือว่าเขามีตัวตนอย่างสูงสุด ตัวตนที่ดีที่สุดที่จะอยู่นิรันดร เป็นอันว่าวันตักบาตรออกพรรษา คือวันเทโวโรหณะเสด็จลงมาจากเทวโลก และทรงทำการเปิดโลก เหตุผลของการเปิดโลกก็ทำให้ได้รู้ธรรมะคือสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งสัตว์ทั้งหลายยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะและเกิดแก่เจ็บตาย นี่ถือว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงทำหน้าที่นี้แล้วทรงเปิดโลกแล้ว และก็ยอมรับ ข้อนี้ตักบาตรเทโวกันทุกปีที่จะตักนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นอันยอมรับว่ามีการเปิดโลก ให้สัตว์เห็นถึงกันหมด จนกระทั่งว่าจะไม่ต้องดูถูกดูหมิ่นกัน ถ้าถึงธรรมะโดยแท้จริงแล้วชนชั้นต่างๆก็เลิกละไปหมด ชนชั้นเช่นวรรณกษัตริย์วรรณพราหมณ์วรรณเวทวรรณสูตรอย่างนี้มันก็เลิกละไปหมด ไม่ว่ากำแพงวรรณะหรือกำแพงชนชั้นนั้นให้มันพังทลายไปให้กับเข้าถึงความเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียวกันคือมีกิเลสแล้วก็เวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ ทีนี้เมื่อพระองค์ทรงเปิดโลกถึงขนาดนี้แล้วเราล่ะเป็นอย่างไร เราจะมัวงมโง่ไม่ได้รับประโยชน์จากการเปิดโลกหรืออย่างไร เราเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกแล้วเราเข้าใจถูกต้องตามนั้นหรือเปล่ากลัวว่าจะยังโง่อยู่ขอให้คนที่ตักบาตรเทโวทุกคนนั้นเปิดโง่หายโง่กันเสียบ้างพระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกแล้วถ้าเรายังปิดโง่เอาไว้มีความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวเรื่องตนเรื่องดีกว่าเลวกว่าเสมอกันอย่างไรอย่างนี้นี่คือยังโง่ต้องช่วยกันเปิดโง่ทิ้งกันไปเสียหมดให้มันหายโง่ให้สมกับที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดโลกเรามาพูดกันเรื่องเปิดโลกนี้ให้ละเอียดสักหน่อยมามองดูในความหมายที่กว้างกับที่พระทรงเปิดเครื่องปิดกั้นหรือเครื่องบังหรือครอบหรือว่าอะไรก็ตามทรงเปิดเสียให้สัตว์มันมองเห็นกันถ้ายังมีอะไรบังอยู่มันมองไม่เห็นกันมันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเหตุให้ทะเลาะกันหรือยังเข้าใจผิดอย่างอื่นอีกมากพระองค์ทรงเปิดเครื่องปิดกั้นคืออวิชชาออกไปให้เห็นจ้อหน้ากันหมด
เลี้ยวไปทางไหนก็เห็นไปหมด เห็นสัตว์โลกทั้งหลายเห็นลักษณะวิสัยที่แตกต่างกัน ทั่วถึงการเข้าใจกันอย่างนี้พวกเทวดาพวกพรหมชั้นสูงสุดมองเห็นพวกข้างล่างถึงที่สุด พวกสัตว์นรกสัตว์มนุษย์ก็มองเห็นพวกเทวดาพวกพรหมถึงที่สุด หรือว่าใครอยู่ที่ตรงไหนก็ตามเลี้ยวไปในทางทิศใดต่างๆแล้วก็เห็นสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารวัฏด้วยกัน มีเหมือนกันที่ตรงนี้ อย่าอวดดีว่าพวกหนึ่งมันเป็นพราหมณ์อีกพวกหนึ่งมันเป็นสัตว์นรกมันจะดีกว่ากันตรงไหนถ้ามันยังมีกิเลสตัณหามีอุปาทานแล้วมันก็มีความทุกข์เหมือนกันแหละสัตว์เดรัจฉานเสียอีกที่มีความทุกข์น้อยดูสิมันนอนหลับสบายกันเสียส่วนมากไอ้คนเราสิมันนอนกันไม่ค่อยหลับยิ่งพวกเทวดาก็อย่าสงสัยเลยมันยิ่งยึดมั่นถือมั่นมากมันยิ่งนอนไม่ค่อยหลับเทวดากลัวตายมากกว่ามนุษย์เพราะเขาห่วงสมบัติสวรรค์ของเขาถ้าเราได้รับผลจากการที่พระองค์ทรงเปิดโลกจริงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้คือเห็นอย่างนี้เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มียกเว้นเทวดาชั้นไหนก็ตามหรือสัตว์ในนรกชั้นไหนก็ตามมันมีปัญหาตรงนี้คือมีกิเลสแล้วก็มีความทุกข์กลัวว่าพระเจ้าทรงเปิดโลกแล้วไอ้เราก็ไปเปิดโง่ของเราไม่เปิดหัวกะโหลกอันโง่ของเราแสงสว่างของพระพุทธเจ้าส่งไปไม่ถึงขอให้ช่วยคิดไปในทำนองที่ให้หัวกะโหลกของเราเปิดให้หายโง่เสียบ้างให้ได้รับแสงสว่างนั้นรู้เรื่องเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาช่วยกันเป็นเพื่อนเกิดทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมาช่วยกันให้รอดให้หลุดจากความทุกข์อันนั้นช่วยกันศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะได้ผลแล้วก็สั่งสอนซึ่งกันและกันเดี๋ยวนี้อยู่ในสภาพที่น่าหวาดเสียวมากที่โลกมันจะวินาศเพราะไม่มีธรรมะข้อนี้ฉะนั้นระดมกำลังกายระดมกำลังจิตระดมกำลังสติปัญญาด้วยกันช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ทั้งส่วนของตนเองและส่วนบุคคลอื่นไม่ยกเว้นใครขอให้นึกถึงพระพุทธภาษิตตอนที่ตัดสั้นๆว่าตถาคตนี้หรือธรรมวินัยของตถาคตนี้มีอยู่เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์อะไรก็ทรงมุ่งหมายเพื่อจะให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์คนฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจว่าเทวดาและมนุษย์ต่างกันที่ตรงไหนเทวดาอยู่บนสวรรค์มันมีปัญหาอย่างไรทำไมจะต้องรับประโยชน์จากคำสั่งสอนของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าเข้าใจให้มันเกินกว่าเหตุก็อย่าเข้าใจเถไถไปเกินกว่าเหตุให้เข้าใจแต่เพียงว่าเทวดานั้นคือพวกที่เสร็จปัญหาจากเรื่องปากเรื่องทองอิ่มแล้วสบายแล้วส่วงเสเฮฮาร่าเริงอยู่นี่มันปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องแล้วนั่นคือพวกเทวดาส่วนพวกที่ยังต้องกินเหงื่อต่างน้ำนั้นก็เป็นพวกมนุษย์ครับตรงนั้นเลยครับบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงครับบ่ายโมงยังไม่หมดปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง
คนมันก็มีสองพวกเท่านี้ จะเป็นเทวดาในพรหมโลกเทวโลก มันก็มีความหมายตรงนี้ มันไม่มีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง มันก็บ้าไปตามเรื่อง หรือว่าสนุกสนาน หรือว่าหลงไหลอะไร ส่วนมนุษย์นี้มันยังมีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง หรือมีมากเกินไปจนไม่รู้ว่าเท่าไหร่พอดี ยิ่งไปหลงในส่วนเฟ้อหรือส่วนเกินให้มันไม่พอเรื่อยๆไป จึงสู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ คือมันมีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องแต่พอสมควร ไม่มีปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องมากเหมือนมนุษย์ เอาเป็นว่าเทวดาและมนุษย์ต่างกันเท่านี้เอง พวกหนึ่งหมดปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องไม่ต้องออกเหงื่อไม่มีเหงื่อจนถึงเขาบอกเขียนกันในคัมภีร์ว่า เทวดาตัวไหนเกิดเหงื่อออกแล้ว ต้องตายทันทีจุติทันที คือหมดความเป็นเทวดาเพราะมีเหงื่อเกิดขึ้น คือมันเหนื่อยนั่นแหละ ที่มนุษย์มันมีเหงื่อมันยังไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนยากจน ต้องกินเหงื่อต่างน้ำเพราะธรรมะของพระองค์ในลักษณะเดียวกันแท้ มีประโยชน์ตั้งแต่เทวดาและมนุษย์ ก็เพราะว่ามีปัญหาอย่างเดียวกัน เทวดาก็มีปัญหาอย่างเดียวกับมนุษย์คือ มีกิเลสมีความทุกข์ถึงแม้ข้ออื่นจะต่างกันอย่างไรก็ตามใจเถอะ แต่ก็เหมือนกันอยู่ข้อหนึ่ง ที่มันมีกิเลสและมีความทุกข์ แม้ว่ากิเลสจะไม่เหมือนกันละเอียดหรือหยาบมันก็ยังเป็นกิเลส และมันก็ยังเกิดความทุกข์ที่มันละเอียดหรือหยาบกว่ากัน คนมั่งมีก็เป็นทุกข์ คนยากจนก็เป็นทุกข์ แม้ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน คนยากจนก็มีหลายชั้น คนมั่งมีก็มีหลายชั้น มันจึงมีความทุกข์หลายรูปแบบหรือหลายชั้น ซึ่งต้องอาศัยพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ รูปเดียวกันคือดับทุกข์ให้ได้ นี่มันเป็นการเปิดโลกชนิดที่ละเอียดปราณีตสุขุมมาก ว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกที่จะแตกต่างกันอย่างไร แต่ก็ดูกันว่ามันเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ว่ามีกิเลสแล้วก็มีทุกข์ ถ้าดับกิเลสเสียได้ก็จะไม่มีทุกข์ มันเหมือนกันอย่างนี้ เราก็ควรเข้าใจในข้อนี้ระมัดระวังอย่าให้การเปิดโลกของพระองค์ นั้นเป็นหมันสำหรับเรา มันมีประโยชน์สำหรับคนอื่น มันก็ไม่ช่วยเราได้ มันต้องเป็นประโยชน์สำหรับเราด้วย และมันก็ไม่เป็นหมัน คือเราได้รับแสงสว่างในการเปิดโลกของพระพุทธเจ้าคือ แสงแห่งพระธรรม สามารถกำจัดความทุกข์ได้ จึงจะไม่เสียทีที่ว่าตักบาตรเทโวกันทุกๆปี ถึงปีที่ออกพรรษาก็ตักบาตรเทโว ออกพรรษาก็ตักบาตรเทโว จะตักให้มันยิ่งโง่หรือตักให้มันยิ่งฉลาด ให้ไปคิดดูกันเอาเอง ถ้ามันทำอยู่ซ้ำๆซากๆไม่ฉลาดขึ้นก็น่าจะโง่อยู่อย่างนั้นแหละ คือไม่รับแสงสว่างที่พระองค์ทรงเปิดโลก ลองหลับตาดูสักหน่อยเป็นอย่างไรว่าถ้าแสงสว่างนี้มันไปถึงทั่วกันไปหมดทั้งโลก ทุกชั้นทุกจักรวาล มองเห็นถึงกันหมดมันจะเป็นอย่างไร คงจะเข้าใจอะไรมากทีเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากเข้าใจ ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นต้องกำจัดสิ่งเหล่า
หนีเสียป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือพอมันเกิดขึ้นก็ดับมันเสียให้ทันควันทันท่วงทีพระองค์ทรงสั่งสอนอย่างนี้เปิดโลกให้มองเห็นสิ่งนี้ซึ่งประเสริฐที่สุดจึงหวังว่าตักบาตรเทโวปีนี้คงจะมีแสงสว่างมากกว่าปีก่อนและปีต่อๆไปก็ขอให้แสงสว่างมากขึ้นก็จะไม่เสียทีที่มารวมกลุ่มกันตักบาตรเทโวหมายความว่าอย่าให้เป็นการกระทำของคนโง่ที่มาสุมหัวอะไรกันแล้วก็ทำอะไรกันอย่างละเมอเพ้อฝันไม่รู้ว่าทำอะไรเมาเอาว่าได้บุญตอนนี้อาตมากำลังมาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องตักบาตรเทโวก็ขอเป็นพิเศษสักหน่อยหรือพิเศษให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอย่าให้เป็นการตักบาตรตามธรรมดาเลยต้องเป็นการตักบาตรชนิดที่ยอมรับการเปิดโลกของพระองค์เป็นที่ระลึกแก่พระองค์เป็นการบูชาแก่พระองค์ในการที่ได้เปิดโลกทำถูกหรือไม่ก็ยังสงสัยอยู่เพราะถ้าถือเอาตามตำนานในวันนั้นพระองค์ทรงเสด็จลงจากเทวโลกมีคนต้อนรับกันที่ตรงบันไดทรงแสดงธรรมเปิดโลกแล้วก็เลี้ยงดูกันเป็นการใหญ่นี่เป็นการกำเนิดของการตักบาตรเทโว มองเห็นเหรอ เห็น เหี้ยตาดีเว้ย เช้าวันแรม1 ค่ำก็ตักบาตรเทโวกันทั้งนั้นในหมู่พุทธบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยทำให้ทำในใจสำเร็จเกี่ยวกับประโยชน์ทรงเปิดโลกอย่างที่กล่าวมาแล้วที่นี้ต่อไปจะเป็นอย่างไรก็หัวใจของเราก็คงจะดีขึ้นสว่างไสวขึ้นเพราะได้เปิดให้ความโง่ออกไปให้แสวงสว่างเข้ามาบางคนจะนึกโกรธที่ว่าอาตมานี้พูดคำหยาบที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำหยาบตั้งใจจะเตือนแรงๆเท่านั้นเองเพราะเห็นว่ามันปักหลักลงหรือย่ำเท้าอยู่ที่เดียวเกินไปนักช่วยทำให้ก้าวหน้ากันบ้างก้าวหน้ากันทุกปีให้แสงสว่างแห่งจิตใจนี้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นทุกปีให้สมกับที่ว่าได้มีการเปิดโลกแล้วตั้งแต่พรรษาที่3ของการตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระองค์กี่โมงแล้วพี่52เนาะก็ได้สักนิดหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวเจอกันวันหน้านะครับสวัสดีครับ